เปลี่ยน Google Sheet เป็นแดชบอร์ดด้วย Gemini แบบฟรีได้แดชบอร์ดสวยๆแบบนี้เลยค่ะโดยเราไม่ต้องมานั่งสร้างกราฟทีละตัวไม่ต้องทำ Pivot Table เองและไม่ต้องเขียนสูตรให้ยุ่งยากทำยังไงนั้นไปดูก่อนอื่นเลยนะคะเราก็เตรียม Google Sheet ก่อนเลยนะคะแบบนี้เลยค่ะเมื่อเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะก็ให้มาที่ Gemini ค่ะใน Google Sheet ของเราก็จะมี Gemini อยู่นะคะเข้าที่ Gemini ได้เลยแล้วก็ทำการวางพร็อมป์นะคะคุณครูกุ้งเนี่ยได้ทำการใส่พร็อมป์ไว้คร่าวๆนะคะก็คือเป็นการสร้างแดชบอร์ดโดยนำข้อมูลจาก Google Sheet มานะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นทั้งหมด8ข้อด้วยกันค่ะเป็นการสร้างช่องลิงก์ Google Sheet นะคะถ้าใครไม่ได้แนบ Google Sheet นะคะก็สามารถนำลิงก์มากรอกเข้าไปในช่อง Google Sheet นี้ได้เลยค่ะแล้วก็เพิ่มปุ่ม New Record นะคะสามารถเพิ่มข้อมูลลงไปได้ค่ะแล้วก็มีกราฟแสดง KPI นะคะมีสร้างกราฟสร้างตารางข้อมูลแล้วก็มีการอัปเดตแบบเรียลไทม์นะคะดีไซน์แบบโมเดิร์นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะเอาพร้อมนี้นะคะไปใส่ที่ช่อง Gemini ค่ะใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะแล้วก็กด Enter ได้เลยรอ Gemini เขาทำการประมวลผลแล้วก็สร้างแดชบอร์ดมาให้เราค่ะได้แล้วค่ะเขาจะเพิ่มชีทตรงนี้มาให้นะคะตรงนี้เราสามารถปิดไปได้เลยค่ะแล้วมาดูข้อมูลนะคะตรงนี้จะเป็นช่องเอาไว้กรอก Google Sheet นะคะเราสามารถเอาลิงก์ Google Sheet นี้นะคะเข้าไปใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะถ้าข้อมูลยังไม่ขึ้นนะคะเราสามารถนำลิงก์ Google Sheet นะคะต้องทำการแชร์ให้เป็นลิงก์สาธารณะด้วยนะคะเป็น anyone with the link ค่ะแล้วทำการ copy link นะคะเอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยค่ะแล้วก็กด refresh ตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะคะสามารถเลือกดูข้อมูลได้เลยค่ะแล้วก็มีปุ่ม new record ด้วยนะคะสามารถกรอกข้อมูลลงไปในนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะเพิ่มข้อมูลให้อัตโนมัติในนี้เลยนะคะแต่ว่าจะไม่เพิ่มใน Google Sheet นะคะเพียงเท่านี้ Google Sheet ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแดชบอร์ดได้แล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ